สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Fighting Fit ชลบุรีนะครับช่อง Fighting Fit ชลบุรีนะครับมีกิจกรรมทำหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงปลากัดนะครับงานบอนไซนะครับปลูกผักนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับมันจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการในการดำรงชีวิตนะครับส่วนวันนี้ผมก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับงานบอนไซนะครับพอดีผมได้สั่งครีมสำหรับตัดแต่งบอนไซมาอีก1ตัวนะครับเป็นครีมท้องเรือนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าราคาที่สั่งมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับและนี่นะครับก็คือครีมที่สั่งมานะครับจากใน Lazada นะครับตัวนี้จะเป็นสินค้าที่มาจากจีนเหมือนกันนะครับตัวนี้ราคารวมส่งแล้วอยู่ที่275 บาทนะครับพอดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ชลบุรีเนี่ยผมจะไปซื้อได้ที่ไหนนะครับผมก็เลยสั่งมาจากใน Lazada นะครับมีรีวิวคอมเมนต์นะครับว่าใช้ดีนะครับผมก็เลยทำการสั่งมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใช้ได้ดีจริงหรือเปล่านะครับก่อนอื่นนะครับเราก็มาเปิดแพ็กเกจของเขาออกก่อนนะครับมีห่อกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับอะไรแถมมาให้ด้วยเนี่ยคืออะไรตัวนี้มีเป็นถุงมาให้อย่างเดียวนะครับไม่มีซองเหมือนครีมปากนกแก้วชื่อตรงนี้ส่วนคมเขาเนี่ยบริเวณนี้นะครับจะค่อนข้างหนานะครับไม่แน่ใจว่าจะใช้ตัดได้ไหมนะครับตัวนี้ปากจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูครับนายแบบของเรานะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นต้นโพนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าจะใช้ตัดแต่งกิ่งต้นโพต้นนี้ได้หรือเปล่านะครับก่อนอื่นนี้ขอเล็มใบที่เราไม่ต้องการออกก่อนนะครับใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าปากเขาจะไม่ค่อยคมนะครับเนี่ยเราต้องทำการรัดใหม่นะครับนี่นะครับเพราะมันจะหนามากครับบริเวณเนี้ยมันหนาเวลามันตัดเข้าไปเนี่ยมันจะค่อนข้างจะลำบากนะครับ เรามาตัดกิ่งนี้ด้วย
ช้ได้อยู่ครับเดี๋ยวเราเอาครีมปากนกแก้วมาตัดแต่งแผลอีกตอนนี้นะครับผมก็ตัดแต่งแผลต้นบอนไซเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะปิดทับด้วยแผ่นฟอยล์นี้นะครับบางคนคงแปลกใจว่าทำไมผมถึงใช้ซิลิโคนนะครับเพราะผมไม่มียาทาแผลสำหรับต้นบอนไซนะครับผมก็เลยต้องใช้ซิลิโคนเนี่ยเป็นตัวป้องกันแผลไม่ให้เขาโดนน้ำนะครับถ้าเกิดว่าใครมียาทาแผลต้นไม้เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ปิดด้วยฟอยล์นะครับครับตัวนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เลี้ยงเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่เป็นหน้าไม้นะครับด้านนี้จะเป็นด้านหน้าครับผลจากการทดลองครีมท้องเรือเนี่ยนะครับผลก็ออกมาก็พอใช้ได้นะครับคือเราก็ต้องมารับความคมของครีมตัดเนี่ยใหม่นะครับซื้อมาเนี่ยยังไม่สามารถใช้ได้เลยทีเดียวนะครับต้องมาตัดแต่งสมัยนะครับเพราะว่าดูแล้วปากมันไม่คมครับแต่ว่าก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับส่วนที่แถมมาในถุงเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กนะครับไม่ทราบว่าเอาไว้ทำอะไรครับถ้าเกิดว่าใครรู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับเพราะว่าผมไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวเนี้ยเอาไว้ทำไมนะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็ช่วยกดแชร์คลิป
วิดีโอนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ติดตามนะครับช่วยกดติดตามช่อง Fighting Fit ชลบุรีด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมานำเสนอนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม